อบตนั่งรองครับอบตรองดูครับดูความชัดเจนของไฟกระพริบนะครับโดยช่างทีมงานช่างจากกู้ภัยสายม้าครับง่ายๆครับกู้ภัยสายม้าครับนี่ครับผู้โมดิฟายถนอมแต่ว่ามีเมียแล้วครับมีเมียแล้วนี่จะของเลยเนาะไอ้ผู้อำนวยการใหญ่ครับนี่ครับผู้อำนวยการของช่างผู้ควบคุมตัวจริงครับนี่แม่เลยมาแล้วครับพอแกมาปุ๊บไฟก็ติดเลยกระพริบปั๊บอันนี้หัวหน้าใหญ่ครับหัวหน้าใหญ่เราทำงานเป็นทีมครับเอาครับดูครับการโมดิฟายคันเทพ